นี่จะเป็นครั้งแรกที่จับแขกรับเชิญเปลี่ยนหน้าใหม่ เปลี่ยนหุ่นใหม่ ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมายันไหล่ผมเลยนะคะหนึ่งก็คือเป็นลุคไดมอนด์โชว์เกิร์ลกับลุคที่ 2 เป็น Queen of Yakuza เลยปอเปียะจะทำน้องเขาพังหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปอเปียะจะมาสัมภาษณ์นางงามที่สวยมากสวยแบบดิฉันรู้สึกไม่สวยเลยสำหรับคลิปนี้นะคะสายสะพายระดับจังหวัดคนแรกของประเทศไทยที่จะเข้าประกวด Miss Grand Thailand 2023 นะคุณผู้ชมนางก็สวยอยู่แล้วว่าแต่นางจะมาทำหน้าใหม่ขึ้นเกียง Extremely Makeover จะสวยขนาดไหนขอต้อนรับน้องวาเนสซ่าเวง Miss Grand สระบุรี 2023 ค่ะVanessa เวงอำเภอวิหารแดงขอต้อนรับน้องวาเนสซ่าเวง Miss Grand สระบุรี 2023 ค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากๆเลยคือวันนี้ พี่ก็ตื่นเต้นเพราะว่าหนูคือผู้เข้าประกวด Miss Grand Thailand คนแรกที่แบบมาออกช่องพี่เลยสำหรับ Road to Miss Grand Thailand 2023 ค่ะใช่ค่ะเป็นผู้เข้าประกวดคนแรกนะคะของ Miss Grand Thailand 2023 ค่ะพี่อยากรู้ว่าแบบความรู้สึกเป็นไงเราได้เป็นคนแรกเลยที่เป็นตัวแทนจังหวัดการที่ได้เป็นคนแรกนะคะเราก็แบบว่าเหมือนกับเราสแตนบายอยู่แล้วผ่านความเหนื่อยมาแล้วทีเนี้ยความรู้สึกของการที่เป็นคนนั่งดูคนที่เข้าประกวดนะคะคนใหม่ที่จะเข้ามาค่ะก็สนุกดีค่ะก็ลุ้นๆกันไปนะคะอุ้ยคนนี้ดีจังเลยน่ากลัวนะประมาณนี้ค่ะก็สนุกแล้วก็กดดันนิดนึงค่ะถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือ Miss Grand สระบุรีเนี่ยแถลงข่าวว่าจะประกวดหลังจากที่จัดไฟนอล Miss Grand Thailand 2022 ประมาณวัน 2 วันเองมั้ยไวมากๆเลยค่ะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่อยากที่จะรีรอสมัครเลยด้วยความว่าตอนนั้นนะคะเป็นตอนที่ซ่าอยู่เยอรมันแล้วซ่ากำลังจะเข้ามหาลัยปี 1แล้วซ่าปิดเทอมพอดีซ่ามีแผนจะกลับมาเมืองไทยนะคะแม่ก็เลยพูดว่าเนี่ยมาประกวด Miss Grand ไหมคือหนูชอบประกวดนางงามอยู่แล้วค่ะชอบดูนางงามอยากมาประกวดอยู่แล้วค่ะแต่แพลนจริงๆจะประกวดหลังจากเรียนจบค่ะด้วยความที่เป็นปิดเทอมแม่ก็เลยมาประกวดลูกหนูก็เลยโอเคค่ะมาประกวดคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมงนะคะเพราะว่ามีพี่ๆสวยมากแล้วก็ทุกคนแบบเก่งมีประสบการณ์มากกว่าหนูนะคะหนูแบบเป็นคนใหม่เลยค่ะก็สุดท้ายก็มงก็ดีใจมากๆเลยค่ะทิ้งตั๋วเลยค่ะแสดงว่ามันเป็นเดสตินีเนาะตอนแรกพี่ก็นึกว่าแบบอ๋อหนูมีเกณฑ์ว่าแบบอ๋อต้องเป็นจังหวัดนี้ภาคนี้เพราะตัวนี้น่าจริงๆมันคือจังหวะเราปิดเทอมพอดีมันคือจังหวะค่ะเราเป็นนางงามเนี่ยอายุ19 ปีหลายๆคนมาสัมภาษณ์ช่องพี่นะ26 27บอกว่าอุ้ยพี่บอกเปียมันเป็นนางงามคือมันยากจังเลยมันต้องอดนอนนะมันต้องออกกำลังกายมันต้องทำนู่นนี่นั่นความเป็นเด็กอายุ19อ่ะมันต้องแบกรับความกดดันแบบเยอะแยะมากมายมันยากไหมฮะพูดตรงว่ายากนะคะเพราะว่าชีวิตของซ่าเปลี่ยนเลยค่ะหลังจากมงลงการที่เราประกวดในกองว่ายากแล้วนะคะกดดันแล้วเหนื่อยแล้วแต่ซ่าคิดว่าหลังจากมงแล้วเหนื่อยกว่าเดิมค่ะมีดราม่าคนที่ติเราพูดไม่ดีกับเราคำหยาบใส่เราแบบนี้มันก็มีมากขึ้นค่ะส่วนมากเขาติหนูเขาติเรื่องอะไรกันบ้างอะฮะคือซ่าคิดว่าเราไม่สามารถเพอร์เฟกต์สำหรับทุกคนได้ค่ะบางคนก็มองว่าซ่าสวยบางคนก็อาจจะมองว่าแบบไม่สวยพอสำหรับพวกเขาค่ะหลักๆก็คือคนคอมเมนต์ว่าจมูกซ่ายาวเกินไปหน่อยค่ะทำมายาวไปหน่อยค่ะโอ้แค่จมูกยาวแค่นี้ก็โดนติแล้วใช่ค่ะไอ้พวกคอมเมนต์ที่แรงที่สุดที่เราแบบเคยเจออะคือคอมเมนต์แบบไหนคำหยาบค่ะแบบอีเด็กประมาณนี้ค่ะโอเคเป็นคำที่พี่มันจะโดนบ่อยแล้วก็โดนบ่อยมากทุกวันนี้มันทำให้เราเสียน้ำตาหรือโกรธไหมไม่นะคะคือถ้าเป็นซาตอนแรกๆซาคิดว่าซาร้องไห้ค่ะแต่ว่าซามาเจอคอมเมนต์นี้ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะซึ่งคือเรามงแล้วมงไปแล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเลยค่ะคือด้วยความที่ซาคิดว่าจิตใจซาแข็งแรงขึ้นนะคะเจออะไรมากๆก็แข็งแรงขึ้นค่ะก็เลยปล่อยผ่านปล่อยให้พวกนี้ผ่านไปค่ะเคยแบบมีคิดอยากจะเอาเรื่องมาไปแจ้งความหรือว่าจะฟ้องกับพวกคอมเมนต์ที่มันไม่ดีไหมคะซาคิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับคนพวกนี้ได้นะคะเขาก็ทำได้แค่นั่งพิมพ์ว่าไปค่ะแต่ถ้าบางทีมันอาจจะแรงมากเกินไปที่มันก้าวไก่ความเป็นส่วนตัวของซาหรือเอาเรื่องที่มันไม่จริงมาพูดอาจจะต้องคุยกันอีกทีนึงค่ะเพราะว่าก็ต้องปกป้องตัวเองจุดหนึ่งเหมือนกันค่ะแต่ถ้ามีคนมาติว่าไม่สวยซาก็ปล่อยผ่านไปค่ะความผิดของเขาค่ะนี่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าจะจัดมอบมงมิสน้องบอกพี่มอร์ฟีนได้เลยนะเพราะว่าคนนี้คือเจ้าแม่อีเวนต์ค่ะพี่ยังเห็นเหมือนกันนะพี่ทีบอกมอบมงมอบคนให้ใครนะคะมิสนหนูรู้จักว่ามิสนไหมฮะมิสนให้เดามิสนคืออะไรสน
สอนย่อมาจากคำว่าสถานีตำรวจลูก อ๋อสถานีตำรวจเหรอคะ มีสถานีตำรวจ เวลา เก็บมุกนี้ คน เลย ที่ อะ มาคอมเมนต์บอกว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ใส่ร้ายเราสามารถไปแจ้งความได้ลูกเมืองไทยมันมีกฎหมายที่เอาผิดคนพวกนี้อยู่ ใช่ค่ะแม่หนูก็บอกเหมือนกันว่าสามารถไปแจ้งความได้แต่ว่าหนูไม่ทำดีกว่าค่ะปล่อยผ่านพวกเขาไปค่ะ ก็ซ่าคิดว่าสิ่งที่ไม่ควรทำสุดคือการที่มาทำเฟกนิวใส่กันค่ะ ถ้าจะติว่าซ่าอาจจะแบบควรปรับตรงนู้นตรงนี้อันนี้ซ่าไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าซ่ารับฟังแล้วก็จะพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ อยากจะถามการเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน ค่ะ พอเราไปอยู่ที่เยอรมันได้ข่าวว่าเราฮอตมากเลยจริงปะ นิดนึงค่ะ คือเราอยู่เมืองไทยเนี่ยคือโอเค เราเป็นคนหน้าตาดีในระดับหนึ่งแต่พอไปอยู่ที่เยอรมันคือเรา attractive มากเลย ใช่ค่ะจ้าคิดว่าคนเยอรมันน่าจะชอบผู้หญิงแบบฟิลิปปิโนแบบผู้หญิงไทยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ผู้ชายฝรั่งจะชอบประมาณนี้ค่ะ เพราะที่นู่นเป็นแต่คนผิวขาวเนาะผมบล ใช่ อนด์ ค่ะผมบลอนด์ผิวขาวตาฟ้าค่ะ อยากรู้ว่าผู้ชายจีบเยอะไหมคะตอนอยู่ที่เยอรมัน ก็ประมาณนึงค่ะ เฮ้ย ค่ะ เคยแบบผู้ชายมาจีบพร้อมกันเนี่ยกี่คน เคยมาจีบพร้อมกัน3 คนค่ะ โอ้ยจริงเหรอ ครับมีเป็นเพื่อนสนิทคนนึงค่ะ ฉันชอบเธอมากเลยนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีมากเธอเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ถ้าเธอขอฉันเป็นแฟนฉันก็ปฏิเสธไม่ได้ เฮ้ย ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ชอบเขาค่ะ นี่คือเด็กอายุ19มีประสบการณ์แบบนี้ พี่อายุ35พี่ยังไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลย คืองงมากตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยเราก็ไม่ได้แอคทีฟบ้างในขนาดนั้น ก็มีมาจีบบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ได้เหมือนกับที่เยอรมันที่แบบโอ้โหตกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงมีคนมาชอบค่ะ แล้ว3คนเนี่ยหนูตกลงเซเยสกับใครคนหนึ่งไหมคะหรือว่าหนูเทหมดเลย เคยมีคนนึงค่ะ โอ้ แต่ว่าไม่มีแล้วค่ะ โอ้ตายตอนนี้แสดงว่าโสด โสดค่ะ 100%เลย 100%ค่ะ เห็นว่าสวยขนาดนี้สง่าขนาดนี้เอเลแกนขนาดนี้อยู่เยอรมันคือฮอตมาก แต่ว่าอยู่เมืองไทยสมัยก่อนคือโดนเพื่อนกลั่นแกล้งหนักเลย ใช่ อะ ค่ะ ตอนประถมเป็นไนท์แมร์ของซ่าเลยนะคะ ไม่พูดชื่อเพื่อนคนนั้นเลยกัน รู้ตัวได้วยนะ เขาไม่ชอบซ่าค่ะ แล้วเขาก็เป็นฟีลลิ่งแบบไปพูดกระจายนะคะ แบบอย่าไปเล่นกับวานิสซ่านะวานิสซ่าขี้ฟ้องนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบคนก็เลยไม่ชอบซ่าเยอะ โอ้ย ค่ะ เฟกนิวส์ ใช่ค่ะ ก็แบบขี้ฟ้องเรื่องจริงค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นแบบวานิสซ่าทำนู่นทำนี่มา คือหนูไม่เคยทำวานิสซ่าไปแกล้งคนนู้นคนนี้ คือหนูเป็นเด็กที่เรียบร้อยมากเลยนะคะเมื่อก่อน เรา แต่ เพื่อ ว่าน เชื่อเขาไหมอะ ห้องอื่นก็แบบฟีลลิ่งเดินผ่านหนูก็แบบใส่หนูค่ะว่าแบบไม่ชอบวานิสซ่าเพราะว่าคนเนี้ยไปพูดไว้ค่ะ เวลาเขาเดินผ่านแล้วเขาทำหน้ายังไงจำหน้าเขาได้ไหมวิแรง นั่น อะ เลยค่ะ แบบเด็กประถมอะพี่ แล้วเราทำไง ก็งงทำไมมองอย่างนั้น แต่ถ้าลองมาทำตอนนี้ก็คือแบบเท้าเอลวีนมานี่เธอเป็นไร อ๋อ ทำหน้าอย่างนี้ใส่ฉันทำไมอย่างนี้ อ๋อค่ะตอนนี้ก็จะแบบ เลิศคนมีมงจะพูดเลยก็ได้แล้วอะเนาะ เกิดเลยค่ะ เออชอบตรงนี้มาก ที่บอกว่ามันเป็นไนท์แมร์ของเราก็คือหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันก็เรื่องปกติของเด็กทั่วไปแต่สำหรับเด็กที่ต้องไปโรงเรียนแล้วเจออย่างนี้ทุกวัน แล้วก็คุณครูด้วยค่ะคุณ มัน ครู น่า ไม่ปกป้อง เบื่อ ซ่าค่ะ คุณครูไม่ ไม่ ป ป ก ก ป้ ป้ อ อง ง หรอ ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งซ่าซื้อกระเป๋าเป้มาใหม่จากเยอรมันค่ะน่ารักมาก แพงด้วย แล้วซ่าเอาไปโรงเรียนปุ๊บเพื่อนบอกขี้อวดเหรอซ่าแบบมันก็แค่กระเป๋านักเรียนใบใหม่ โอ้ย แล้วเพื่อนๆอ่ะเอาไปเตะฟุตบอลค่ะ ซึ่งหนูเจ็บมากฟุตบอลน่ะพี่แบบสนามฟุตบอลน่ะที่สกปรกแล้วกระเป๋าหนูแบบซื้อมาใหม่ค่ะหนูเสียใจมากหนูไปฟ้องคุณครูพูดว่าเพื่อนแค่เอากระเป๋าไปเตะฟุตบอลเอง คือลูกบอลเอาไปใช้เตะฟุตบอลแต่เขาเอากระเป๋าเราไปแทนฟุตบอลเหรอ ไปเตะเลยค่ะได้ค่ะแล้วแบบคุณครูเขาก็บอกว่าเฮ้ยโอเคงั้นไปขอโทษวานิสซ่าซะประมาณนี้ค่ะ ซึ่งหนูแบบทำไมถึงทำแบบนี้วันทำอะไรผิดนิดนึงอะค่ะ ตีหนูเลยนะคะ แม่พูดเสมอเลยค่ะว่าตอนประถมเนี่ยเบามากเลยลูกเดี๋ยวโตไปต้องเจอหนักกว่านี้ แต่พูดตรงๆนะคะเลยว่า ตอนที่ซ่าอยู่มัธยมอ่ะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลยค่ะประถมคือไม่เลยค่ะ แต่พอโตมาแล้วเรื่องจริงค่ะว่าตอนนี้ดราม่าเยอะกว่าค่ะ เนาะถ้าย้อนเวลากลับไปบอกเด็กประถมคนนั้นที่ชื่อเด็กหญิงวานิสซ่านัทชาเวงอยากจะบอกอะไรกับเขา แบบ be strong นะคะเพราะเมื่อก่อนซ่าร้องไห้บ่อยมากที่แงค่ะโดนเพื่อนแกล้งกันร้องไห้แต่ซ่าคิดว่าถ้ากลับไปได้ซ่าจะแบบ strong กว่านี้ค่ะ เชิดกว่านี้ค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆเลยค่ะว่าตอนเด็กซ่าอาจจะแบบเป็นคนขี้อายเป็นคนที่เก็บตัวอาจจะอ่อนแอในสายตาหลายคนค่ะ แล้วคนเราก็จะต้องแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ใช่ค่ะ เนี่ยพี่เชื่อว่าแต่ตอนเนี้ยวานิสซ่าตอนอายุแบบ35กำลังย้อนวัยมาบอกวานิสซ่าตอนอายุ19ว่าแบบนี่ ดูไปสนใจคอมเมนต์นะ เธอจะสวยมากเลยนะ เธอ ส จะ วย เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์2023 สาธุ นะ ค่ะสาธุค่ะ เธอต้องฝึกฝนนะรับมือกับ
พวกที่เป็นมันผจญ ใช่ค่ะ อืม ก็ปล่อยมันไปค่ะ อะไรที่แบบว่าสามารถปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปค่ะ เห็นสวยๆแบบนี้ก็คือโดนกลั่นแกล้งด้วยล่าสุด ใช่ คือ ค่ะ IG โดนแฮกเหรอฮะ IG โดนแฮกค่ะทุกคน เอ็นดูพื้นเลย จิตใจค่ะ อุตส่าห์เนาะ follower เราเยอะขนาดนั้นเนาะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆอะเยอะไหมสำหรับถ้าเทียบกับคนดังๆอาจจะไม่เยอะมากค่ะ แต่ว่ามันเป็นความทรงจำดีของหนูค่ะ แล้วก็ เพิ่มอะไรที่เราอุตส่าห์แบบ ใช่ แต่งแล้วแต่งอีก ไฮ เลือก ไล ฟิ ท์ ลเตอร์เราเลือกฟิลเตอร์อีกเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็แบบว่าไฮไลท์นะคะที่มันจะมีแบบกี่วีคแล้วแบบ อืม มันก็สะสมมานานค่ะ แล้วก็แชทเพื่อนเก่าๆอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีอยู่มันก็เสียดายมากๆค่ะ เจ็บมาก ก็มีคนช่วยซ่าอยู่จะกู้กลับคืนมาค่ะ หวังให้กับกู้กลับคืนมาได้ไวๆนี้ค่ะ เอางี้พี่จะถามคำถามแบบแรงๆเลยจั่วแบบเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลย ค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นสงครามนางงามมะหนูสวยมากแล้วหนูเป็นนางงามจังหวัดคนแรกโดนจับตามองหนูถือว่าเป็นตัวเต็ง Miss Grand Thailand 2023คิดว่ามีการสกัดดาวรุ่งด้วยการแท็ก IG ไหมคะ คิดว่าน่าจะมีนะคะ อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีค่ะ คือซ่าก็เพิ่งเข้ามาในวงการนางงามนะคะ อาจจะยังไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น แต่ซ่าคิดว่าหลังจากที่คุยกับพี่ๆนางงามรุ่นพี่ประมาณนี้ค่ะ ก็เขาก็พูดกันว่าแบบสงครามนางงามมีจริงค่ะทุกคนในกองอะไรประมาณนี้ค่ะ คือด้วยความที่มงกุฎมันมีแค่มงเดียว เป็นหลายๆ10 คนต้องการเหมือนกันนะคะ โอ้ มันก็ต้องมีการแบบแข่งแย่งชิงกันค่ะ อันนี้พูดเลยนะคะว่าการโดนแท็กไอจีของเจ้าไม่ได้มาจากใครนะคะ แต่ว่าเป็นตาต่างชาติค่ะ ซึ่งเป็นชาว ไนจีเรียค่ะ ซึ่งไม่ได้จะเป็นนางงามหรือว่า ใช่ เป็น ค่ะ นางงามที่ดูบ้านเราอยู่ โกรธนะคะ เรื่องของความสวยความงามเนี่ย ได้ข่าวว่า PD ของเราก็คือเป็น กูรู กุนซือเป็นกูรู ใช่ค่ะ พี่มอร์ฟีนนั่นเอง พี่มอร์ฟีนก็ได้ข่าวว่าผ่านศึกสงครามมาเยอะเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ สวย พี่มอร์ฟีน มาก เขาเคยให้ดูมาแบบรูป before ของเขา เค ป็น ย ยังไง ค่ะ เคยค่ะซ่าก็มองว่าโอ้สวยขึ้นเยอะมากค่ะ แบบ มาไกล ล ใช่ไหม ค่ะยอมเจ็บตัวเยอะ เวลาเราบอกเขาว่าอุ้ยพี่มอร์ฟินมาไกลเนี่ยเขามีความโกรธนะแบบ ไม่นะคะเขาภูมิใจค่ะ เพราะว่าซ่ามองว่าจะโกรธทำไม เพราะว่าเราสวยขึ้นนะครับ เราควรอยู่กับปัจจุบันค่ะ นี่ ค่ะ แล้วพี่มอร์ฟินเขาแบบแนะนำให้เราทำอะไรบ้างอยากรู้ ก็อันดับแรกนะคะก็คือจมูกค่ะ แล้วก็ตาค่ะ จมูกด้วยตาด้วย ใช่ค่ะ แต่ซ่าเลือกทำจมูกอย่างเดียวค่ะ โอ้พี่ก็นึกว่าพี่มอร์ฟินอ่ะจะแนะนำแค่หนูต้องปรับ mindset แบบนี้นะเดี๋ยวหนูต้องทำแบบนี้นะเดี๋ยวหนูต้องไลฟ์สดขายของนี่คือแนะนำไปถึงการทำศัลยกรรมด้ ใช่ วย ค่ะ ก็อยากให้ทราบเป๊ะที่สุดก่อนจะเข้าแกรนด์ไทยค่ะ แต่ว่าเรื่องของการพูดเขาก็ฝึกเราให้เรามาไลฟ์สดทุกวันเลยเหรอคะ ใช่ค่ะให้ซ่าไลฟ์สดแบบบ่อยที่สุดเท่าที่มีเวลานะคะ ก็การพูดซ่าก็จะอาจจะดีขึ้นมาบ้างนะคะ เมื่อก่อนถ้าจะพูดแบบพูดเร็วมากค่ะ แต่ตอนนี้ก็จะช้าลงนิดนึงนะคะ ก็จะมีไดนามิกมากขึ้นแบบนิดนึงค่ะ เขาจะดุเราเรื่องไหนมากที่สุด เรื่องคิดเล็กคิดน้อยค่ะ แม่ลูก ฟินก็บอกว่าเนี่ยเว้งอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะหนูทำงานอย่างนี้ไม่ได้นะไม่งั้นหนูจะเครียดตายนะลูกประมาณนี้ค่ะ ทำไมอะคะ เรื่องคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆค่ะพี่ฟินเขาก็จะบอกว่าอย่าไปคิดมากค่ะ ก็บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนในกองค่ะหนูก็เลยพยายามไม่สนใจพวกคอมเมนต์ที่ทำให้หนูเสียใจค่ะ ดีเพราะพี่มอร์ฟีนเป็นคนสตรองแล้วก็เป็นค มาน กๆค่ะ ที่ตรงๆด้วย ใช่เป็นคนตรงๆค่ะ แต่ว่าเขาก็หวังดีกับเรา ใช่ค่ะพี่มอร์ฟีนหวังดีกับหนูมากๆเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะรู้ก็คือเขาแบบบอกให้เราทำศัลยกรรมนู่นนี่นั่นน่ะมีสิ่งหนึ่งในร่างกายที่เรารู้สึกแบบไม่อยากจะทำเลย ขอค้านเขาเลยคือเรื่องของอะไรครับ เป็นคำถามว่าอยากทำสิ่งไหนบ้างดีกว่าค่ะ ทางไหนเขาถามงงเนาะ จริงๆ แล้วนะคะซ่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือจมูกนะคะ เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเมื่อก่อนทำนะคะ คือซ่าเป็นคนมีดั้งอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะฐานกว้าง อาจจะยังไม่คมชัดมากค่ะ ก็เลยอยากจะเสริมจมูกค่ะ ให้โด่งขึ้นให้แบบมีคมชัดมากขึ้นนะคะ ก็ทำมาแล้ว แล้วอันนี้ปัญหาคืออาจจะยาวไปก็เลยจะมาแก้ให้มันเชิดขึ้นหน่อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือหน้าอกค่ะ หน้าอก ใช่ค่ะอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเสริมความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ แล้วความเป็นมิสแกรนเนาะ ใช่ค่ะ อกเอวโพต้องชัด ใช่ค่ะเจ้าดีทั้งมีโพกอยู่แล้ว จริงๆมันมีสิ่งหนึ่งในร่างกายที่เขาอยากจะให้เราทำด้วยแต่ว่าเราไม่อยาก ก็คือตาค่ะ เพราะว่า เพราะว่าหลายคนทุกคนเลยค่ะ บอกว่าวาเนซ่ามีตาสวยมากเลย อ่าฮะ ตาของคุณยูนิคมากๆเลย แบบสวยมากเวลายิ้มรอยยิ้ม สายตาแล้วก็รอยยิ้มมันหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ แล้วซึ่งหนูก็อยากจะให้ทุกคนจำซ่าแบบดวงตาคู่เนี้ยวาเนซ่าเท่านั้นค่ะรอยยิ้มแบบนี้มีแค่วาเนซ่าเท่านั้นค่ะไม่อยากจะเปลี่ยนไปค่ะ คือให้ทำอะไรทำได้หมดขอ ค่ะขอสิ่งที่แบบว่าเป็นหน้าต่างหัวใจของหนูค่ะยังอยู่ไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่
แต่วันนี้จมูกยังไงเราก็ต้องท ใช่ ำหน้าอก ค่ะ ยังไงเราก็ต้องท ใช่ค่ะ ำหนูมีทีมสระบุรีเนาะทีมใหญ่ด้วย ใช่ค่ะ เวลาเขาคุยกันเรื่องแบบขึ้นเขียงอะทำศัลยกรรมอะเวลาเขาจะเลือกคลินิกเขาเลือกกันยังไงคะ พี่ฟิล์มนะคะเป็นคนที่เก่งเรื่องนี้นะคะบอกว่าคุณหมอคนไหนเก่งมากค่ะ แบบคลินิกไหนดีมากๆนะคะ ก็พี่ฟิล์มพูดเลยนะคะว่าเว้งแบบวางใจได้เลยค่ะว่าพี่ฟิล์มน่ะจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหนูนะคะ อ่าฮะ แล้วก็ส่วนตัวซ่ารู้จักหมอตี้อยู่แล้วค่ะ อ๋อหมอตี้ ใช่ค่ะจมูกค่ะมีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ อ๋อ ตั้งแต่เรียนมัธยมปลายที่มาแตนเลยค่ะ ก็รู้จักหมอตี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก่อนที่เราจะมาปรึกษาหมอตี้อะเราแบบมีช้อยในใจไหมข้อ A หมอนี้ข้อ B หมอนี้ข้อ C หมอนี้หรือแบบไม่ได้หมอตี้คนเดียว หมอตี้ค่ะ เพราะว่า อ๋อ เพราะหมอตี้คือแบบมีชื่อเสียงด้านจมูกได้มากจริงๆค่ะ แล้วก็ซ่าเห็นจมูกที่หมอตี้ทำให้แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะคือซ่าเน้นความธรรมชาติค่ะ แล้วหมอตี้อ่ะชอบความธรรมชาติเหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบเทสมันก็เลยตรงกันค่ะ ซึ่งได้ปรึกษาเขาหรือยังฮะ ปรึกษาแล้วค่ะว่าใช้เทคนิคแบบไหนค่ะ คือหลังจากที่ซ่าฟังแล้วนะคะ ก็เลยมั่นใจมากขึ้นค่ะว่ามันจะออกมาสวยค่ะ ซึ่งเขาก็จะแก้จากจมูกเราที่ยาว ใช่ ให้ ค่ะ สั้นลง ทำแบบโอเพนค่ะ โอ้แบบโอเพนเลย ใช่ค่ะ ก็จะมีความสโลปด้วยไหมฮะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีการทำหน้าอกด้วยในวันเดียวกัน ใช่ค่ะ ก็คือวันนี้นี่เอง ใช่ค่ะทำหน้าอกค่ะ อ่ะเราเฉลยให้คุณผู้ชมได้ฟังมาว่าตอนเนี้ยเราอยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ S45 Clinic นะคะ ไม่ทำให้เราพูดพร้อมกัน เหมือนนัดกันมาเลยค่ะ ใช่ ซึ่งเป็นคลินิกนะคะที่ทันสมัยแล้วก็สะอาดมาก ๆ เลย มากๆเลยค่ะ เข้ามาคือแบบกลิ่นหอมแบบโอ้โหอยู่สุขุมวิทแล้วคือคลินิกหรูมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่คือคลินิกที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเนาะ สุขุมวิทเลยนะคะ สุขุมวิทนะ นี่คือเดินจากเอ็มควอเทียเอ็มโพเรียมมาแป๊บเดียว ได้ เอ เลย ง ค่ะ เหมือนจะเคยเห็นพี่วัดก็เคยมาที่นี่เหมือนกันนะ ทีมมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็มาที่นี่เหมือนกันค่ะ ปกติเวลาคนมาทำศัลยกรรมจะต้องแบบตื่นเต้นด้วยความบรรยากาศแล้วมันเป็นเหมือนบ้านอบ ใช่ อุ่นเนาะ อบอุ่นแล้วแบบพูดตรงว่าพนักงานที่นี่น่ารักทุกคนมากๆเลยค่ะ คุยกับหนูแบบโอ้โหน่ารักมากค่ะ ดูแลเทคแคร์หนูดีมากทำให้หนูแบบรีแลกซ์มากขึ้นค่ะตรงๆนะคะ ไม่ได้ตื่นเต้นทำศัลยกรรมนะคะ ตื่นเต้นดมยาสลบค่ะ ทำไมอะการดมยามัน ไม่ เป็น เค เหมือน ยด การ ม พัก ยา ผ่อนนะ ค่ะ ลูก พูดตรงๆค่ะว่าหนูไม่เคยฉีดอะไรมาเลยนะคะ อ่าฮะ แบบทำมาแค่จมูกอย่างเดียวค่ะทางหน้า หนูไม่เคยโบท็อกซ์ ไม่เคยโบท็อกซ์ไม่ ฟิ เค ล ย เลอร์ ฟิลเลอ ล่ะ ร์ค่ะ ไม่เคยค่ะ หมั่นไส้เนาะ เด็กอ่ะ 19 อ่ะ มันก็แบบเฟรชเนาะ ใช่ค่ะ อืม ทำมาแค่จมูกอย่างเดียวค่ะ ก็ไม่เคยดมยาสลบนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะไม่สามารถ imagine ได้นะคะว่าดมสุดเข้าไปแล้วแบบเข้าไปอ่ะคือไม่สามารถจินตนาการได้จริงๆค่ะ ก็เลยตื่นเต้นค่ะ แล้วเหมือนการหลับแล้วไปเที่ยวลูก คนบอกว่าเหมือนกับเราหายแวบนึงค่ะตื่นมาเอาเสร็จแล้วเหรอประมาณนี้ค่ะ ฝากไปเที่ยวเผื่อพี่ด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าการ make over ครั้งยิ่งใหญ่ของวานิสซาเวงนางงามอายุ 19 ปี มิสแกรนสระบุรี 2023 มาดูกันนะคะว่าหลัง make over จะเป็นยังไงจะสวยมากขึ้นแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณหมอตี้ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอตี้ สวัสดีครับ คุณปอเปียะครับ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมก่อนว่าคลินิกสวยมาก มีความหรูหราแต่ว่าเข้ามาแล้วรู้สึกไม่เกรงดูอบอุ่น อ๋อขอบคุณมากครับ พนักงานดูแลดีมากๆ เพิ่งเคยมารอบแร ล กใช่ไหมครับ ผ่านๆอะไรเงี้ย ครั ค่ะ บ แต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาถ่ายรายการเลย ครับ ก็ดีใจที่วันนี้แบบได้เข้ามาถ่ายรายการที่ S45 เลย ขอบคุณมากต้องลองมาใช้บริการจริงดู โอ้โห จะรู้ว่าพนักงาน มี เรา แพลนอยู่เหมือนกัน บริการดี ฮะ คุณหมอนี่มีประสบการณ์มาแล้ว 10 กว่าปีเนาะในการ ครับ ทำศัลยกรรมโดยเฉพาะจมูก ใช่ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอคือเป็นยังไงบ้างคะ ส่วนใหญ่ที่ผมทำจมูกจะเป็นเคสแก้ซะเยอะเนาะ อ๋อ เคสแก้ไขหมายถึงว่าเคยทำมาแล้ว แล้วก็ยังไม่ชอบ หรือบางเคสอาจจะทำมาแล้ว แล้วก็มีปัญหา เช่น จมูกมันทะลุ จมูกมันเบี้ยว มีรูโผล่ออกมา ค่ะ อักเสบติดเชื้อ อ๋อก ลุ่มที่แก้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มาค่อนข้างเยอะ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์อะระหว่างแก้กับ ครับ ทำใหม่เลยอะค่ะ ผมว่าเคสแก้ผมน่าจะประมาณ 80%ได้ โอ้โห อีก 20%ก็คือเป็นเคสทำใหม่ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะเจอปัญหานี้ เจอเยอะครับหลายๆ คนต้องบอกว่าคือเดี๋ยวนี้วิธีการเทคนิคในการทำจมูกเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนที่เรารู้จักกันก็คือการใส่ซิลิโคน ค่ะ แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนเนี่ยมันมีเทคนิคที่เปิดจมูกเข้าไปแก้ไขโครงสร้างรูปทรงจมูกมันก็เปลี่ยน อืม คนที่เคยทำแบบเดิมมาเขาก็อยากได้รูปทรงจมูกที่มันพุ่งขึ้น ค่ะ บางคนก็อยากได้ยาวขึ้นโด่งขึ้นอย่างเงี้ย ค่ะ ซึ่งการใส่ซิลิโคนบางทีมันทำไม่ได้ก็เลยมาปรึกษาแก้ไขโครงสร้างให้จมูกยาวขึ้น อย่างของน้องวาเนซ่าเวง อืม เนาะที่ทำกับคุณหมอไป อันนี้ ครับ ก็เป็นเคสแก้ด้ว ก็ ย เป็ เช่ น น เคส กัน แก้เช่นกันใช่ ปัญหาคืออะไรคะคุณหมอ คือน้องเว้งเนี่ยถ้าเราดูจริงแล้วจมูกเขาทำมาแล้วเนี่ยดูเผินๆสวยนะแต่ต้องบอกก่อนว่า
เนื่องจากน้องเขาเป็นลูกครึ่งน้องพอเป็นลูกครึ่งเสร็จจมูกเนี่ยจะไม่ได้มีความเหมือนเป็นจมูกเอเชียอย่างเดียวจมูกเขาจะมีความโด่งความยาวเหมือนจมูกฝรั่งอยู่ทีนี้พอเขาไปใส่ซิลิโคนเสร็จกลายเป็นว่าจมูกเขายาวเยอะขึ้นกว่าเดิมพอยาวเยอะเสร็จเวลายิ้มหรือเวลาจะทำให้ดูจมูกแทบจะลงมาชิดกับปากนะครับก็เลยต้องเปิดเข้าไปแก้ไขโครงสร้างแล้วก็ปรับองศาจมูกให้มันมีความเชิดขึ้นทีนี้แหละคนกังวลว่าแบบแบบโอเพนเนี่ยมันจะมีความแบบเจ็บปวดหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องดมยาสลบด้วยใช่ไหมคะคือต้องบอกก่อนว่าหลังๆเนี่ยการผ่าตัดเราทำได้ดีขึ้นนะครับเรามีการดมยาสลบซึ่งคนไข้เนี่ยเวลาดมยาสลบก็จะไม่เจ็บเพราะเขาจะหลับรู้สึกตัวอีกทีก็คือตื่นมาก็เสร็จแล้วครับแต่อย่างของน้องเวกเนี่ยเขาทำจมูกคู่กับทำหน้าอกไปด้วยรอบเดียวก็เรียกได้ว่าหลับรอบเดียวแล้วก็ตื่นมาก็เสร็จทำได้2 อย่างโดยที่ไม่ต้องพักหลายครั้งนะครับไหนๆก็ทำแล้วดมยาแล้วทำทั้ง2 อย่างในเวลาเดียวกันด้วยแล้วสำหรับคนที่แบบอยากจะทำจมูกแบบโอเพนจริงๆเราต้องดมยาสลบไหมฮะจริงผมแนะนำให้ดมยาสลบแต่ถามว่าไม่ดมยาสลบทำได้ไหมทำได้ก็อาจจะมีการฉีดยานอนหลับร่วมด้วยครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าทำเยอะมากน้อยแค่ไหนคือโอเพนถ้าเกิดว่าใช้กระดูกซี่โครงเนี่ยผมแนะนำให้ดมยาสลบดีกว่าคือไม่ได้มีแค่ศัลยแพทย์แต่ว่ามีวิสัญญีแพทย์ด้วยที่จะมาดูแลคนไข้ในการทำศัลยกรรมแบบโอเพนแล้วก็รวมไปถึงทำหน้าอกด้วยทำไมแบบที่นี่ถึงลงทุนนี้แบบต้องใช้วิสัญญีแพทย์เลยคะก็การทำจมูกแบบโอเพนเนี่ยใช้ซี่โครงเนี่ยบางทีผ่าตัดนานหลายชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงซึ่งการผ่าตัดนานเนี่ยถ้าไม่ดมยาสลบคนไข้จะทนไม่ค่อยไหวนะครับเราเลยเลือกวิธีดมยาสลบซึ่งการดมยาสลบถ้าจะให้ปลอดภัยก็ต้องมีหมอวิสัญญีแพทย์อยู่นะครับซึ่งทางคลินิกเราก็มีหมอวิสัญญีแพทย์ที่คอยดูแลตรงนี้โดยเฉพาะเพื่อความสบายใจของคนไข้เนาะบางคนได้รับยาใครเครียดไปแล้วแต่ว่ายังเครียดอยู่กังวลจะเจ็บไหมจะนู่นนี่นั่นไหมยาสลบจบเลยใช่ครับตื่นมาก็เสร็จสวยใช่เหมือนเผลอหลับไปถูกต้องครับอย่างคุณหมอเนี่ยมีประสบการณ์มา10 กว่าปีเนาะในเรื่องของการทำจมูกทรงไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคะคือทรงปัจจุบันที่ผมดูแล้วเข้ากับใบหน้าคนไทยคนเอเชียมากสุดก็คือเรียกว่าทรงฮันบกจมูกมันจะมีความสโลปและปลายจมูกมันจะโค้งมีความงอนเหมือนถุงเท้าในชุดฮันบกอ่ะใช่ถุงเท้ามันจะมีทรงงอนอย่างเงี้ยซึ่งจมูกมันจะไม่ได้ตรงเป๊ะแข็งทื่อทรงนี้จะเป็นทรงที่ทำให้หน้าหวานแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติอย่างตอนนี้เทรนด์ใส่ฝอกำลังมาว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่อยากได้แบบใส่ฝออย่างเงี้ยครับกับฮันบกแล้วจริงๆแล้วคุณหมอแบบแนะนำแบบไหนมากกว่ากันคะคือต้องบอกก่อนว่าสายฝอเนี่ยก็จะเป็นจมูกเหมือนฝรั่งจะมีความค่อนข้างตรงแล้วก็โด่งส่วนทรงฮันบกเนี่ยมันจะเป็นสไตล์เกาหลีถามว่า2แบบเนี้ยผมว่าได้ทั้งคู่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับโครงหน้าของคนนั้นนะว่าเหมาะกับจมูกทรงไหนบางคนถ้าเกิดว่ามีหน้าเป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะต้องไปทางสายฝอนะครับแต่ถ้าเกิดคนเอเชียที่หน้าค่อนข้างกลมแล้วถ้าจมูกแบบพุ่งมาอย่างสายฝอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้าใช่ไหมก็ต้องมาทางแนวทรงฮันบกครับซึ่งโดยหลักแล้วผมว่าต้องดูรูปหน้าดูส่วนอื่นประกอบเช่นตาจมูกปากคางดูแล้วดูว่าคนนั้นเหมาะกับจมูกทรงไหนนะถ้าเกิดออกไปในแนวหวานก็จะไปทางเกาหลีแต่ถ้าเกิดแบบแนวสวยเลยเนี่ยก็ไปทางสายฝอได้เห็นว่าที่ S45 ก็ขึ้นชื่อเรื่องของการทำหน้าอกด้วยเช่นกันใช่ไหมคะอย่างน้องเวงคือทำซิลิโคนแบบไซส์ไหนคะคือของน้องเวงเนี่ยเลือกซิลิโคนเป็นโมติว่าว่ารุ่นที่มีฝังชิปเป็นแบบนิ่มเนาะ245 ซีซีข้อดีก็คือว่าการฝังชิปเนี่ยมันสามารถเอาไปเช็คกับเครื่องได้ว่าเป็นซิลิโคนของแท้จากโมติว่านะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยโมติว่าเนี่ยกำลังได้รับความนิยมเพราะว่ารูปทรงมันเนี่ยมันเคลื่อนไปตามท่าทางของคนไข้บางทีก้มมันก็ย้อยหรือว่าเวลานอนก็จะไหลออกข้างได้ทำให้เหมือนแบบเต้านมจริงครับระยะเวลาในการพักฟื้นนะคะหลายๆคนแบบช่วงนี้ต้นปีละได้โบนัสมีวันหยุดยาวเยอะด้วยอยากรู้ว่าทำจมูกเนี่ยต้องมีเวลาพักฟื้นกี่วันทำหน้าอกกี่วันแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำทั้ง2 อย่างก็จะต้องพักฟื้นลางานกี่วันคะผมว่าพักฟื้นก็น่าจะประมาณสัก2 อาทิตย์กำลังดีครับ2 อาทิตย์ก็ทำงานได้แล้วก็หลังจากนั้นก็รอให้มันยุบเข้าที่อย่างเดียวแต่อย่างการทำจมูกช่วงแรกๆอาจจะมีการติดเฟือก7 วันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีขึ้นอยู่กับลักษณะงานถ้าบางคนทำงานที่ไม่ได้เจอคนเยอะอยู่หน้าคอมหรืออะไรเงี้ยบางทีทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ทำงานได้ตามปกติอยากให้คุณหมอฝากถึงแฟนๆพีพีทอล์กที่แบบอยากจะทำศัลยกรรมในช่วงนี้หน่อยได้ไหมคะอันแรกก็คือต้องดูว่าคลินิกนั้นได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับดูประสบการณ์ของหมอนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีเคสที่ทำจริงเคสรีวิวอย่างเงี้ยเราสามารถศึกษาได้ว่าดูแล้วเขาทำจริงแล้วเป็นยังไงถ้าเราสนใจก็ลองเข้าไปปรึกษาหมอเนี่ยผมคิดว่าคนไข้ก็น่าจะพอตอบตัวเองได้ว่าคุยแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนึงแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเวลาผ่าตัดศัลยกรรมเนี่ยทำเสร็จเราก็ต้องรู้ข้อดีข้อเสียของมันนะครับทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมาติดตามอาการหลังจากการทำอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มาติดตามอาการตามนัดเนี่ยบางทีจะผ่าเก่งแค่ไหนก็มีโอกาสมีปัญหาได้
ใช่ อันนี้สำคัญมากๆเลย บางคนบอกว่าไม่ดูแลไม่รักษาแผลดีๆ ก็อาจจะติดเชื้อได้ ถูกต้องแล้วท้ายที่สุดก็คือถ้าศัลยกรรมมาแล้วสวยก็ต้องหยุดทำเพราะว่า อันนี้สำคัญ ถ้าไม่หยุดเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีทำจนเยอะเกินมันอาจจะแย่ลงกว่าเดิมได้ ขอบคุณคุณหมอตี้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณครับ ที่สละเวลา ครับ ผ่าตัดมาพูดคุยกับช่องปอเปียะนะคะ ครับผม ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาว ยินดี คุณหมอตี้ รับ อีกคนนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมและนี่ก็เป็นวันสำคัญแล้วนะคะสำหรับการที่เราจะมา make over น้องวานิสซาเวงมิสแกรนด์สระบุรี 2023 หลังจากที่ไปทำศัลยกรรมมาทำทั้งจมูกทั้งหน้าอก วันนี้นะคะปอเปียะจะจับน้องมาแต่งหน้าทำผมเพื่อรับกับหน้าใหม่หุ่นใหม่นะคะ make over กันแบบว่าสุดชีวิตเลยแล้วก็จะมีการถ่ายพอร์เทรตด้วยเอาไปเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆนางงามนะคะคือต้องบอกเลยนะว่าแบบวันนี้เป็นวันที่แบบปอเปียะตื่นเต้นมากเพราะว่าดีลทั้งช่างหน้าช่างผมมืออาชีพดีลทั้งตากล้องนะคะไหนจะต้องแบบหาผู้ช่วยส่วนตัวมาอีกทั้ง2คนนะคะเอาจริงๆก็ยังรับสมัครผู้ช่วยส่วนตัวอยู่นะคะใครอยากจะมาเป็นผู้ช่วยส่วนตัวปอเปียะนะคะก็สามารถส่งเรซูเม่มาสมัครตรงที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันเลยดีกว่าน้องวานิสซาเวงมาแล้วด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะคือต้องบอกนะว่าวันนี้ใช้ทีมงานประมาณ10กว่าชีวิตด้วยกันนะคะยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นครั้งแรกของพีพีทอล์กเลยนะคะนี่ทำป้ายแบบสวยงามต้อนรับน้องเลยสวัสดีค่ะน้องกำลังแบบปั้นหน้าปั้นผมอยู่เลย สวัสดีค่ะ โอ้โห ฟาดมากฉ่ำมาก เมคอัพฟาดมากค่ะแต่ตอนนี้คือผมไม่ได้เลยค่ะ คือต้องบอกว่าลุคที่พี่ปอเปียะเตรียมมาไว้ให้พี่เชื่อมั่นว่าไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแล้วพี่ก็เชื่อมั่นว่าวานิสซาเวงก็ยังไม่เคยแต่งมาก่อน ใช่ค่ะ ยังช็อกตัวเองอยู่เลยค่ะ แบบโอ้ซ่าไม่เคยแต่งหนักขนาดนี้มาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูรูปที่ออกมานะคะทุกคน รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมหรือแบบอุ้ยชิลๆสบาย ตื่นเต้นมากเลยค่ะคือตอนแรกอะซ่าไม่รู้ลุคมาก่อนนะคะ รู้ว่าแนวฝรั่ง แต่พอพี่ปอเปียะให้ดูวันเนี้ยค่ะ ก็เลยอู้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็แบบว้าวมากค่ะ ๆจะบอกว่าพี่ส่งให้ทีมงานทุกคนยกเว้นทีมงานมิสแกรนด์สระบุรีเพราะพี่อยากให้หนูแบบ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์นอกจากจะมีน้องเวงแล้วนะคะ ก็จะมีช่างแต่งหน้าทำผมวันนี้แบบชีรวบเลยนะคะ รวบตึงเลยทั้งหน้าแล้วก็ผมนะคะเดี๋ยวคุยกับพี่ปรานินนะคะลุคที่คุยกันแล้วก็ตกผลึกมาอย่างเงี้ยเป็น2ลุควันเนี้ยพี่ปรานินรู้สึกยังไงบ้าง เป็นอีกมิติหนึ่งของนางงาม เพราะว่าน้องชอบแต่งแต่แบบหวานๆแล้วก็เปลี่ยนลุคน้องบ้าง ให้ดูแบบแซ่บขึ้น แอบกลัวแบบใส่วิกก็จะดูเป็นกระเทยไปนิดนึง ไม่ได้บูลลี่กระเทยนะ แต่แบบอยากให้น้องดูเป็นควีนมากกว่าอะไร มัน เงี้ย ดูล้ำเกินไปใช่ไหม ใช่ มันคือแบบเรายังไม่ค่อยเห็นแบบบิว แต่ ตี้ ว่า ควีนแต่งแบบแนวนี้ เราก็ทำอะไรก็ได้ค่ะที่ลูกค้าชอบ วันนี้นะคะบอกไปจะจับน้องเวงแต่งตัวเป็น2ลุคด้วยกันนะคะลุคแรกเนี่ยก็จะเป็นลุคแบบความเป็นราชินีแบบนี้มีความแบบเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือได้มาจากห้องเสื้อก้องเกียรตินะคะพี่มะพร้าวเนาะเป็นคนที่ทำชุดอันนี้ให้นะคะวิกผมสีทองนะคะเพื่อเพิ่มความเป็นดีว่าเนาะก็จะเป็นลุคที่แบบวานิสซาเวงไม่เคยใส่มาก่อนอันนี้เป็นขนมิงนะคะแล้วก็จะมีที่ห้อยตุ้งติ้งมาด้วยก็จากห้องเสื้อก้องเก๋เช่นกันนะคะก็จะมีเครื่องหัวด้วยนะคะเพิ่มความเป็นแบบโชว์เกิร์ลขึ้นมานี่เห็นไหมก็จะดูแบบเป็นตัวแม่อย่างเงี้ยดูแบบโอ้ยเป็นราชินีของมูแรงรูชอย่างงี้ลุคแรกเนี่ยระดับดีกรีความเฟียสเนี่ยอันเนี้ยบอกอยากให้แบบ6เต็ม10เพราะว่าอะไรเพราะลุคที่2คือเฟียสของจริงคือร้ายแบบกินคนเลยนะคะเดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเมคโอเวอร์ตั้งแต่หน้าผมนมและผิวชอบไหมกับการแบบลงผิวสีแทน ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นคนชอบผิวสีแทนแบบว่า in general อยู่แล้วค่ะแบบเห็นผู้หญิงผิวแทนแล้วแบบว้าวเลยค่ะใครอยากไปอาบแดดให้แทนเหมือนกันค่ะก่อนประกวดค่ะ มีแพลนไหมคะแบบกับพี่มอร์ฟินได้มีการคุยมาอุ้ยแม่ เรามาอาบผิวแทนมาเพื่อความแบบฉ่ำโกลว์ ก็คุยกับพี่ฟินนะคะว่าพี่ฟินขาหนูอยากไปอาบผิวแทนค่ะพี่ฟินก็บอกว่าอย่างเงี้ยก็สวยแล้วเว้งผิวขาวเราบอกกับผิวขาว คุณผู้ชมคิดว่าน้องแบบผิวขาวหรือผิวแทนเนี่ยสวยกว่ากันหรืออันไหนที่แบบเหมาะกับน้องเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะได้รับเกียรติจากช่างภาพชื่อดังเนาะก็จะเป็นพี่พีค่ะพีรวัตรโฟโต้ค่ะพี่พีเป็นช่างถ่ายภาพชื่อดังเนาะจริงๆก็พี่พีก็เป็นฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็เราร่วมงานกันมาก่อนเนาะตั้งแต่แบบ 2-3 ปีที่แล้วตอนนั้นจำได้เลยว่าถ่ายมิสแกรนด์ภูเก็ตน้อง ใช่ ห น้อง งหงส์ใช่ครับนานมากแล้ว ค่ะอย่างวันนี้มาถ่ายน้องวานิสซาเวง ครับ เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าไม่ต้องอะไรมากนะน้องเขามีอินเนอร์มีอะไรอยู่แล้วไม่ค่อยบิวอะไร เราก็ทำหน้าที่เรื่องของแสงเพื่อที่จะส่งให้น้องออกมาตาม reference ที่คุยกันเอาไว้มากกว่า ว้าวสวยมาก คุณผู้ชมตอนนี้นะคะดิฉันเจอแบบยากุซ่าสาวแบบบุกเข้ามากลางสตูเลยอะเฮ้ยเขาจะฆ่าเราปะเนี่ยมาคุยกับเขาหน่อยสิว้าวเนซ่าเวนนั่นเอง วันนี้เป็นยากุซ่านะคะ เป็น Queen of Yakuza เลย ใช่ค่ะจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ก็วางแบบลุคที่ 2 ของน้องเวงเนี่ยให้ดูแบบเป็นร้ายๆอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้จิตใจร้ายนะหมายถึงว่าคนในสังคมอาจจะมองว่าแบบอุ้ยผู้หญิงคนนี้ดูร้ายดูแบบ ใช่ค่ะ อำมหิตแต่จริงๆแล้วข้างในอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนตัดสินก็ได้ ถูกต้องค่ะยังดูอย่างอื่นเป็นต้นนะคะ ถึง ใช่ แม้ว่าลุควันนี้จะดูร้ายมากนะคะ แต่ว่านิสัยข้างในก็เป็นคนดีนะคะ ถือว่าเป็นลุคที่แบบเรายังไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่ ฉีกลุคเจ้าหญิงแบบเดิมๆเนาะ ใช่ค่ะ ย้อมผมแดงด้วยเป็นรอยสักด้วยนะคะนี่สำคัญก็คือหน้าอกใหม่ด้วย วันนี้ก็จะเป็นยากุซ่าสาวที่แบบสามารถโชว์เรือนร่างนะคะใครอยากจะทำหน้าอกนะ อันนี้บอกได้เลยว่าแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เป็นโมติว่าแบบฝั่งชิป ก็คือทำที่ S45 Clinic เลยนะคะคุณผู้ชม 2 อาทิตย์ถามหน่อยว่าตอนนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บเลยค่ะตอนนี้วิ่งกระโดดได้แล้วค่ะ ไปมาๆกลายเป็นว่าหน้าอกอะเข้าที่เร็วกว่า เดี๋ยวก็จะพูดค่ะ จมูกมันเป็นจมูกแบบโอเพนเนาะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง นี่ตอนนี้เราก็ถ่ายงานเสร็จแล้ว ใช่ค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะทุกคนกับการถ่ายงาน เป็นไงบ้างสนุกไหมกับการเมคโอเวอร์ถึง 2 เซตด้วยกัน สนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าซ่าเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วเห็นรูปตัวเองสวยๆนะคะเป็นลุคที่ซ่าไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆที่มันออกมาดีมากๆเลยค่ะวันนี้ วันนี้มี 2 ลุคด้วยกันหนึ่งก็คือแบบเป็นลุคโชว์เกิร์ล ใช่ค่ะ ไดมอนด์ ใช่ อย่างนี้กับ ยากุซ่า ยากุซ่าควีน ใช่ เราชอบ ค่ะ ลุคไหนมากกว่ากันคะ ภาพคนละแบบนะคะคือความแซ่บต้องให้ยากุซ่าเลยค่ะ โอ้โห มันดูแบบ ใช่ค่ะ ท้าทายเนาะ ใช่ค่ะ เพราะว่าซ่าคิดว่าไดมอนด์เงี้ยซ่าจะง่ายกว่าสำหรับซ่ามากกว่า แต่ยากุซ่าคือค่อนข้างยากสำหรับซ่านะคะ ถ้ามีโอกาสได้ถ่ายพีพีทออีกครั้งหนึ่งอยากจะเมคโอเวอร์เป็นลุคไหนคะ Miss Grand Thailand 2023 ค่ะ งั้นต้องเอามงมาให้พีพีทอแล้วก็มานั่งสัมภาษณ์กันนะ ได้เลยค่ะเพื่อสาธุค่ะ ว้าว แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าที่เราเห็นภาพสวยๆในวันนี้เบื้องหลังอ่ะน้องก็คือยอมสละตัวเองเนาะไปหลายๆเรื่องเหมือนกันทั้งการฝึกฝนการเทรนการคุมน้ำหนักรวมไปถึงการทำศัลยกรรมด้วย ใช่ค่ะ ทั้งจมูกแล้วก็หน้าอกพี่ถามหน่อยตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงหลังจากที่เราทำมาแล้ว2 อาทิตย์นะคะ พูดตรงๆนะคะว่าดีใจมากๆเลยค่ะ คือตอนแรกซ่าคิดนานนะคะ ว่าจะทำดีไหมกลัวค่ะ เพราะว่าเคยได้ข่าวมาว่าคนอื่นทำแล้วจมูกทะลุบ้านทำนู่นทำนี่มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลัวนะคะ แล้วก็แต่ว่าคลินิกหมอตี้เนี่ย
เขาดังมากๆ แล้วก็คนรีวิวดีมากๆ แล้วก็พี่มอร์ฟีนเป็นคนทำเองด้วยค่ะกับมอร์ตี้ซ่าก็เลยไว้ใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้ซ่านะคะแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆซ่าแบบพอใจมากๆ2 อาทิตย์ปุ๊บซ่าวิ่งได้เลยค่ะไม่เจ็บหน้าอกเลย เฮ้ยจริงเหรอพี่ถาม ใช่ค่ะ ตามตรงที่เขาลือกันว่าแบบเจ็บเหมือนรถบรรทุกทับอย่างเงี้ยจริงไหมอ่ะ 2 วันแรกเจ็บมากๆเลยค่ะ แต่หลังจากนั้นปุ๊บซ่าก็รู้สึกดีขึ้นจนหลังจาก1 อาทิตย์ปุ๊บซ่าลุกขึ้นได้เองสบายแล้วค่ะ แล้วก็ 2 อาทิตย์กว่าๆซ่าก็ชิลเลยค่ะ อ่ะก็จมูกล่ะ อันนี้ จ เห็น มูกไม่เจ็บเลยค่ะ อ๋อ จริงๆ ขนาดเป็นเทคนิคแบบโอเพน ใช่ค่ะ คืองงมากเลยค่ะ แต่จริงๆซ่าตื่นมาซ่าไม่เจ็บเลยค่ะจนกระทั่งตอนนี้ซ่าก็ไม่รู้สึกเจ็บค่ะ เนาะทั้งที่เราก็ดมยาสลบด้วยพี่ก็นึกว่าอุ้ยต้องเป็นการผ่าตัดใหญ่ ค่ะ ออกมา แก้ไข ไม่ได้เจ็บใช่ไหมคะ ไม่ จะ เจ็ เจ็ บบ เลย แค่ ค่ะ ตรง เจ็บแค่หน้าอกเฉยๆค่ะ แต่ว่าจมูกไม่เจ็บเลยค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่อยากจะให้หนูฝากถึงนางงามหรือคนดูหรือแฟนนางงามที่อยากจะทำศัลยกรรมหน่อย มีองค์ประกอบไหนในการที่จะต้องแบบศึกษาแล้วก็เลือกคลินิกหรือว่าเลือกหมอในการทำศัลยกรรมดีฮะ อันดับแรกที่ต้องมองคือความปลอดภัยแล้วก็รีวิวของคนหลายๆคนนะคะ เพื่อทำให้เรามั่นใจมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราสนใจแต่เรื่องแบบจ่ายถูกแต่ว่าคุณภาพมันไม่ดีอย่างเงี้ยเราต้องมาเสียใจทีหลังต้องมานั่งแก้นะคะเพราะว่าซ่าก็รู้จักมาหลายคนที่แก้มาแบบหลายรอบมาก ซึ่งซ่าคิดว่าทำครั้งหนึ่งให้มันดีไปเลยก็ดีมากๆ ก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ S45 Clinic นะคะทุกคนสามารถเห็นได้เลยว่าดูดีขึ้นนะคะ แล้วซ่าก็ดีใจมากๆ แล้วก็คุณหมอดูแลดีมากๆเลยค่ะ นี่เห็นด้วยนะคะ อย่างที่น้องบอกเลยก็คือต้องหาข้อมูลดีๆ อย่าเห็นแก่ของถูก แล้วก็ต้องดูรีวิวด้วย อย่างน้องวานิซ่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรีวิวเนาะที่ประสบความสำเร็จที่อยากให้ทุกคนได้เอาน้องวานิซ่าเวงมีการสลับปี 2023 ลองไปดูเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้จมูกแบบทรงนี้หน้าอกแบบนี้ ก็สามารถแบบแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปบอกที่ S45 Clinic หรือลองทักไปที่แฟนเพจนะคะหรือว่า IG หรือว่า Line แอดลองทักไปปรึกษาเขาก่อนได้เลยเขาก็จะมีที่ปรึกษานะคะที่คอยตอบเมสเซจเราอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทำจมูกก็ต้องนึกถึงคุณหมอตี้ S45 Clinic นะคะ ทรงนี้เรียกว่าทรงวานิซ่านะคะ อ๋อ ใช่ มี ค่ะ ทรงของตัวเองแล้วเหรอ ใช่ค่ะคุณหมอทำให้เป็นทรงวานิซ่าเลยค่ะ อ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆนางงามที่แบบเชียร์เราอยู่บ้างแบบอุ๊ยเขาส่งกำลังใจมาให้มากๆเลยแบบพี่ปกเปียะอย่าลืมเคาะวานิซ่าท็อป 5 นะพี่ปกเปียะวานิซ่ามงใหญ่ได้เลยนะอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขารักเราบ้างฮะ สำหรับทุกคนที่เชียร์อัพวานิซ่านะคะซัพพอร์ตซ่าแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะอยากจะบอกว่ารักทุกคนมากๆนะคะ ทุกครั้งที่ซ่าอ่านคอมเมนต์ที่มันแบบว่าแย่หรือบั่นทอนจิตใจนะคะ ทุกคนก็หลายๆคนก็ส่งข้อความเข้ามาแบบว่าทำให้ซ่ารู้สึกดีมากขึ้นขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็คนที่ซัพพอร์ตซ่าทั้งที่ซ่ามาจาก nowhere นะคะมาเป็นเด็กใหม่เลย ขอบคุณที่เห็น potential ของซ่าว่าซ่าจะเข้า top 5 ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เอาซ่าเข้าไปในโพล top 5 นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เย้อ่ะตอนนี้เราหวังอะไรท็อป 5 ไหม หวังมงเลยค่ะ มงใหญ่เหรอ Watch out I am Miss Grand Thailand 2023 โอ้ยขนลุกคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะแขกรับเชิญคนต่อไป EP ที่ 2 3 4 5 อยากให้ปอเปียะเชิญใครมาออก ไม่รู้ว่าจะขนลุกกว่านี้หรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องวานิซ่าเวงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ S45 Clinic อย่าลืมนะคะจมูกทรงวานิซ่าเวงค่ะ ดูหน่อยเข้าโอเค1 2 3